อีเหลืองเป็นเรือกราบใช้เป็นเรือกลองไม่พบหลักฐานที่สร้างในพุทธศักราช 2524 ซ่อมใหญ่เรืออีเหลืองกว้าง 1.68 เมตรยาว 24.25 เมตรฝีพาย 27 นาย